สวัสดีครับกลับมาที่บทสุดท้ายของ PSU มุกอันนี้นะครับบทที่ 10 การบูรณาการ AI ในการทำงานจริงและการเรียนรู้ตลอดชีวิตจริงๆบทนี้ก็ถือว่าเป็นการชวนคุยนั่นแหละปิดท้ายนะครับบทนี้เราพูดเรื่องอะไรบ้าง 10.1 การออกแบบ workflow การใช้ AI ในงานประจำ 10.2 การทำงานร่วมกับ AI อย่างมีประสิทธิภาพ 10.3 แนวโน้มอนาคตของ AI ในงานสุขภาพและวิทยาศาสตร์สุขภาพและสุดท้ายการพัฒนาทักษะ AI Literacy สำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตมาดูกันเลยครับอันที่ 1 การออกแบบ workflow การใช้ AI ในงานประจำตรงนี้อย่างที่บอกไปในหลายๆบทว่าปัจจุบันนี้องค์กรทุกที่เริ่มมีแนวคิดที่จะเอา AI เข้ามาอยู่ในองค์กรโดยการที่ว่าให้ตัว AI ตัวนี้มีการฝึกฝนข้อมูลจากภายในองค์กรที่เราอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็น local data training เช่นโรงพยาบาลนี้อาจจะมีตัว AI ที่ซื้อมาแล้วก็ให้ฝึกฝนการใช้ข้อมูลจากในโรงพยาบาลเท่านั้นซึ่งก็จะถือว่าปลอดภัยมากขึ้นเพราะข้อมูลไม่ได้หลุดออกไปไหนแล้วก็เป็นการเรียนรู้ข้อมูลที่อยู่ในโรงพยาบาลตรงนั้นเท่านั้นก็เพราะฉะนั้นก็โอเคเลยทีเดียวแต่ตรงนี้มันจะมากับอะไรเอ่ยมันจะมากับค่าใช้จ่ายที่หน่วยงานตรงนั้นเขาพร้อมหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าเงินไม่พอและต้องใช้ข้อมูลหรือว่า API จากภายนอกอย่าลืมตรงนี้ต้องอย่าให้ข้อมูลของคนไข้หลุดรวบไปเสมอเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้ข้อมูลจากภายนอกก็คือ ChatGPT ที่เราใช้อยู่นี่แหละมันมีการส่งข้อมูลไปยังภายนอกองค์กรอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในอนาคตการที่จะมีใช้เป็น local data training น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นปกติมากขึ้นแล้วก็เตรียมตัวรอไว้ได้เลยอันที่ 2 การทำงานร่วมกับ AI อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆแล้วต้องบอกว่าควรที่จะทำตัวเหมือนกับว่าเรามี job description ให้กับ AI ไปเลยว่า AI ทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไรเสมือนหนึ่งว่าเรามีช่องทางของ AI ไปเลยละAI ทำได้อะไรบ้างรวบรวมข้อมูลไปที่ AI มีข้อรูปแบบไปที่ AI หรืออื่นๆตรงนี้ช่วยเขียนโค้ดตอบคำถามเบื้องต้นไปที่ AI โดยที่แต่ละกิจกรรมแต่ละ task ตรงนี้นี่เองก็มีมนุษย์เป็นคนคอยกำกับเช่นถ้าให้ AI ไปรวบรวมข้อมูลมนุษย์คือกำหนดเป้าหมายขอบเขตจับคู่ไปด้วยกันถ้าให้ AI วิเคราะห์รูปแบบและสร้างข้อมูลเชิงลึกมนุษย์ทำอะไรตีความวิเคราะห์วิจารณญาณถ้าร่างเอกสารแน่นอนว่าต้องตรวจสอบความถูกต้องโดยมนุษย์แน่นอนอยู่แล้วถ้าให้เขียนโค้ดตรวจสอบโค้ดก็คือดูซิว่าไอ้โค้ดที่เราใส่ไปนี่บังเอิญหลุดไปมีในเรื่องของ HN ผู้ป่วยหรือว่า ID อะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ต้องตัดตรงนี้ออกไปให้ได้รวดเร็วที่สุดตอบคำถามเบื้องต้นเลยตรงนี้มนุษย์ก็คือเอาข้อความที่ AI ตอบมาใช้ความเป็นมนุษย์หรือจิตวิญญาณของมนุษย์ต่อไปที่คนไข้หรือว่าผู้ที่อยู่ในการดูแลของเราเช่นอย่างที่บอกครับว่าถ้าเรามีกิจกรรมที่เรารู้แน่นอนการทำเว็บแอปก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ให้ AI ทำในสิ่งที่มันทำส่วนเราก็เอางานมาใช้อย่างรวดเร็วในบริบทที่เราสนใจยกตัวอย่างอันนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีเป็นฟีดแบ็กลูปหรือว่าเป็นวงจรให้ AI สร้างผลลัพธ์สร้างเอาต์พุตหลายๆอย่างมนุษย์ทำการตรวจสอบยืนยันคิดวิเคราะห์แยกแยะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ลองคิดดูว่าจะเอาไปใช้ในทางคลินิกได้จริงแค่ไหนถ้าไม่ได้ก็คือย้อนกลับไปที่เดิมไปที่ AI เหมือนเดิมอาจจะปรับปรุงข้อมูลหาอะไรอย่างอื่นหรือว่าปรึกษา AI ตัวใหม่ท้ายที่สุดให้ feedback loop ตรงนี้เป็นตัวคอยควบคุมแล้วก็กลั่นกรองนั่นเองก็จะทำให้เรามี workflow ที่ดีขึ้นได้มาดูอันที่ 3 ครับแนวโน้มอนาคตของ AI ในงานสุขภาพและวิทยาศาสตร์สุขภาพอนาคตที่จะถึงผมคิดไว้เลยครับว่าสิ่งที่จะมาของบุคลากรทางสุขภาพคือความซับซ้อนความยุ่งเหยิงแล้วก็สิ่งที่บางคนอาจจะตั้งตัวไม่ทัน AI แน่นอนครับว่ามันจะมาในเรื่องของผู้ช่วยสนับสนุนการให้คำปรึกษาอาจจะมาทำงานร่วมกับคุณ หรือว่าอาจจะมาแย่งงานคุณในบางอย่างคุณก็ต้องทำใจรอไว้แต่สิ่งที่มันจะมาได้ดีก็คือว่ามันอาจจะมาช่วยในการติดตามและแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ไปเลยก็ได้หรือว่าช่วยจัดการงานสรุปข้อมูลต่างๆหรือว่าเป็นผู้ช่วยด้วยเสียงก็คือเราแทนที่เราจะพิมพ์ติดต่อเขาใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้เวอร์ชันที่มีเสียงก็เริ่มที่จะมากขึ้นแล้วก็ได้ตรงนี้ก็จะดีขึ้นในอนาคตเรื่อยๆรวมถึงการตรวจสอบเรื่องต่างๆเช่นการทำงานของไตคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เป็นค่าแลบต่างๆแล้วก็พวกปฏิกิริยาระหว่างยาหรือแม้กระทั่งผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเหล่านี้ในอนาคตผมมั่นใจเลยว่ามันจะมีตัวแอปพลิเคชันหรือว่า AI ที่มีความจำเพาะเจาะจงกับตรงนี้มากขึ้นเราก็ต้องทำยังไงครับไม่ต้องตกใจแค่ต้องเตรียมตัวเปิดใจรอไว้เท่านั้นเองสำหรับผู้ป่วยในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
เดี๋ยวนี้เรามี QR code จ่ายเงินใช่ไหมล่ะต่อไปก็อาจจะมี QR code สำหรับใบสั่งยาก็ได้หรือว่าเอาไว้ดูแลบแบบของตัวเองในอนาคตได้เลยผ่านทางมือถืออุปกรณ์สวมใส่ของเราที่มันเริ่มที่จะฉลาดขึ้นเรื่อยๆตรงนี้มันก็เริ่มมีที่ว่ามีการแจ้งไปที่โรงพยาบาลแล้วในอนาคตมันก็คงจะล้ำไปกว่านั้นอีกผู้ป่วยก็อาจจะต้องเตรียมตัวซื้อ Apple Watch อันใหม่ก็แล้วแต่เหมือนกันครับก็แล้วแต่คนบัตรสุขภาพดิจิทัลเดี๋ยวนี้เรามีไทย ID ใช่ไหมล่ะอนาคตเราไม่มีเหรอบัตรสุขภาพดิจิทัลหรือว่า HN ออนไลน์อะไรพวกนี้แต่ก็คงต้องใช้เวลาสักพักกว่าที่จะมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยแต่คิดว่าในอนาคตคงเป็นไปได้แน่นอนผลการติดตามการใช้ยาการฟื้นฟูร่างกายผู้ป่วยแล้วก็เชื่อมต่อสุขภาพแบบไร้รอยต่อตรงนี้คิดว่าในอนาคตมันจะมาแน่นอนเพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วหรือว่าผ่านทางกฎหมายอย่างไรก็ต้องติดตามตอนต่อไป